ครับที่ชายหาดทะเลโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์นะครับอำเภอบางสะพานครับเช้านี้มานั่งให้น้ำทะเลคลื่นนะครับซับขึ้นมานะครับมาแรงเลยครับมาแล้วบึ้มมาอย่างแรงเลยครับมาแล้วบึ้มมาตายแล้วว่ารองเท้าเปียกแล้วมาอีกแล้วน่าเล่นครับน้ำทะเลน่าเล่นขึ้นมาแล้วสวยงามครับบรรยากาศเช้าๆนะครับมาแล้วครับมาแล้วน้ำมาแล้วครับใหญ่ถึงโอ้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็คือมาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ที่มองเห็นไกลๆโน้นคือเกาะทะลุนะช่วงนี้ชาวประมงไม่ค่อยออกทะเลนะครับเพราะว่าคลื่นแรงปลาหมึกแทบหากินไม่ได้เลยตอนนี้ดูบรรยากาศทำงามนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับขอบฟ้ามีสีทองผ่องลำไพขึ้นมาแล้วชีวิตคนเรานะครับหาโอกาสมาพักผ่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับหลังจากที่ทำงานมาวันนี้ได้มากับท่านผอ.สมมาตรไตรวิชานะครับเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาและเป็นทั้งพี่ชายนะครับเคยทำงานร่วมกับท่านเมื่อปี 2589 ความผูกพันตอนนี้ถ้าเกษียณทั้งคู่แล้วนะครับเกิดพร้อมกันแต่คนเราท่านเกิดก่อน6 วันตอนนี้ฝนเริ่มจะมาแล้วมีฝนมามิดแนวผมก็นั่งให้น้ำทะเลซัดมาครั้งนี้ยังไม่มีกำหนดกลับนะครับเอามาแรงว้าตัดเปียกมาแล้วนี่จะมีการประชุมกลุ่มหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูลโสตศึกษาเทพรัตน์ตอนนี้ยังว่างผู้บริหารนะครับเนื่องจากท่านอดิศร มิตรถาวรเกษียณไปตอนนี้กำลังรอพ่อใหม่นะครับมีคุณครูอ้ามนะครับคุณครูนันทวัฒน์รักษาราชการผู้ในการโรงเรียนนะครับผมมานี่ตั้งแต่นู้นแล้ว2 คืนแล้วครับมานอนที่นี่คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่3มาจะ28นะครับวันนี้30แล้วนะพรุ่งนี้ก็จะไปประชุมเพชรบุรีนะครับเพราะว่าท่านผอ.สมมาตรเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโทษเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งก็จะมีท่านผอ.ยงนะครับเป็นประธานกลุ่มนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกลุ่มครั้งแรกนะตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งนะครับผมก็จะไปด้วยก็จะไปพบน้องๆนะผู้บริหารพร้อมทั้งพี่ๆที่เป็นผู้ส่งนะครับที่โรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูลครับเผื่ออาจจะกลับมานอนนี่อีกนะยังไงเนาะสวนมะนาวไส้เดือนที่โคราชแต่ก่อนจะมานี่ก็ดูแลเขาอย่างดีแล้วนะครับฝากท่านผอ.ไพรัตน์ไว้แล้วตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับเรากินนี้ก่อนนะครับผมพิรัตน์ของนี่ครับเคยมาเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์กับท่านสมมาตรไตรวิชานะครับเมื่อปี 2539 ถึง 43จากนั้นก็ย้ายไปที่นครราชสีมาปัญญานุกูลแล้วก็ไปเกษียณราชการที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็กลับมาติดเก่ามาดูคลื่น
เคยวิ่งจับปูลมเคยมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายกับลูกศิษย์ลูกหากับพระครูบาอาจารย์มาแรงครับมาแรงโอ้สวยจังมาอยู่นะครับมาไม่ถึงอุ้ยก้อนใหญ่เลยมาอีกลูกนี้ถึงไหมไม่ถึงโอเคครับผมขอบคุณมากครับสนใจอยากเลี้ยงไส้เดือนปลูกกล้วยปลูกมะนาวไส้เดือนบุญรักฟาร์มนะครับหรือสวนตามความฝันโคราชครับ0818787089สวัสดีครับมีความสุขทุกท่านครับบ๊ายบายสวัสดีครับ